บ้านเย็นนี้อยากมีคนซับเหงื่อให้ถามว่าเหนื่อยไหมเตรียมน้ำเย็นๆคอยท่าเอียงแก้มให้หอมยอมใจให้ลืมปัญหาเปลี่ยนห้องที่เคยไร้ค่าให้น่าอยู่และดูสดใสเหนื่อยกายใจท้ออยากมียิ้มรอตรงหน้าสุขตอนหลับตาตื่นมามีคนเคียงใกล้